10คัมภีร์นักขายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคัมภีร์ม้วนที่8วันนี้วันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่าไบหม่อนสัมผัสกับอัจฉริยภาพของมนุษย์กลายเป็นผ้าไหมกองดินเหนียวสัมผัสกับอัจฉริยะของมนุษย์กลายเป็นปราสาทต้นไซปรัสสัมผัสกับอัจฉริยภาพของมนุษย์กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขนแกะสัมผัสกับอัจฉริยภาพของมนุษย์กลายเป็นฉลองพระองค์ของกษัตริย์ถ้าใบไม้ดินเหนียวท่อนไม้และขนสัตว์สามารถทวีคุณค่าของมันเป็นร้อยเท่าพันเท่าด้วยฝีมือมนุษย์ฉันจะทำเหมือนกันไม่ได้เชียวหรือวันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่าฉันก็เหมือนเมล็ดข้าวสาลีที่มีอนาคต3แบบข้าวสาลีอาจถูกเก็บไว้ในกระสอบสุมไว้ในคอกเพื่อรอวันให้หมูกินหรืออาจถูกบดเป็นแป้งและทำเป็นขนมปังหรืออาจถูกหว่านลงไปบนดินและปล่อยให้เติบโตจนออกรวงข้าวสาลีสีทองผลิตเมล็ดพันธุ์อีกนับพันจากแค่1เมล็ดฉันจะเป็นคล้ายเมล็ดข้าวสาลีแต่ต่างกันอย่างหนึ่งข้าวสาลีเลือกไม่ได้ว่าจะถูกใช้เป็นอาหารหมูบดเป็นขนมปังหรือปลูกเพื่อให้ทวีจำนวนฉันมีทางเลือกและฉันจะไม่ยอมใช้ชีวิตตัวเองเป็นอาหารหมูหรือถูกบดใต้หินแห่งความล้มเหลวและความสิ้นหวังเพื่อถูกบีบออกและถูกกลืนกินตามความต้องการของผู้อื่นวันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่าการที่จะเติบโตและทวีคูณได้เมล็ดต้องถูกปลูกลงไปในดินอันมืดมิดและความล้มเหลวสิ้นหวังความไม่รู้และไร้สมรรถภาพของฉันคือความมืดมิดซึ่งฉันถูกปลูกลงไปเพื่อรอวันสุกงอมบัดนี้เมล็ดทั่วไปที่ผลิดอกออกผลได้ก็ต่อเมื่อได้รับการบำรุงด้วยสายฝนแสงแดดและสายลมอุ่นๆฉันก็ต้องบำรุงร่างกายและจิตใจของตัวเองเพื่อจะทำให้ความฝันเป็นความจริงแต่การที่จะเติบโตเต็มที่ได้นั้นข้าวสาลีต้องพึ่งอำเภอใจของธรรมชาติฉันไม่จำเป็นต้องรอเพราะฉันมีอำนาจที่จะเลือกชะตาชีวิตตัวเองวันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่าแล้วฉันจะบรรลุสิ่งนี้ได้ยังไงอย่างแรกฉันจะตั้งเป้าหมายสำหรับต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือนต่อปีและสำหรับชีวิตฉันดังสายฝนที่ต้องตกก่อนข้าวสาลีจะออกรวงฉันก็ต้องมีจุดประสงค์ก่อนที่ชีวิตฉันจะตกผลึกในการตั้งเป้าหมายต่างๆฉันจะพิจารณาผลงานที่ดีที่สุดในอดีตและคูณมันไปอีก100เท่าวันนี้จะเป็นมาตรฐานที่ฉันจะใช้ชีวิตในอนาคตฉันจะไม่มีวันใส่ใจว่าเป้าหมายของฉันสูงเกินไปเพราะมันไม่ดีกว่าหรือที่จะพุ่งหอกของฉันเนี่ยไปที่ดวงจันทร์แต่โดนแค่นกอินทรีแทนที่จะพุ่งหอกไปที่นกอินทรีแล้วโดนแค่ก้อนหินวันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่าความสูงของเป้าหมายจะไม่ทำให้ฉันกลัวเกรงแม้ฉันอาจล้มลุกคลุกคลานจนกว่าจะถึงเป้าหมายถ้าฉันล้มลงฉันจะลุกขึ้นและการล้มจะไม่ทำให้ฉันกังวลเพราะมนุษย์ทุกคนต้องล้มบ่อยครั้งจนกว่าจะถึงเป้าหมายสูงสุดจะมีก็แค่ไส้เดือนที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการล้มฉันไม่ใช่ไส้เดือนฉันไม่ใช่ต้นหอมฉันไม่ใช่แกะฉันเป็นมนุษย์ปล่อยให้คนอื่นใช้ดินเหนียวสร้างถ้ำไปฉันจะใช้มันสร้างปราสาทวันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็นร้อยเท่าและดังที่พระอาทิตย์ต้องให้ความอบอุ่นแก่พื้นดินเพื่อให้ข้าวสาลีออกรวงคำสอนบนคัมภีร์เหล่านี้
ก็จะช่วยให้ความอบอุ่นแก่ชีวิตฉันและเปลี่ยนความฝันของฉันเป็นความจริงวันนี้ฉันจะก้าวข้ามทุกผลงานที่ฉันทำไว้เมื่อวานฉันจะปีนภูเขาของวันนี้อย่างสุดความสามารถแต่พรุ่งนี้ฉันจะปีนให้สูงกว่าวันนี้อีกและวันถัดไปก็จะสูงกว่าพรุ่งนี้การก้าวข้ามผลงานของคนอื่นนั้นไม่สำคัญการก้าวข้ามผลงานของฉันเองคือทุกสิ่งวันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็น100 เท่าเหมือนดั่งที่สายลมอันอบอุ่นช่วยข้าวสาลีจนโตเต็มที่สายลมเดียวกันจะช่วยพัดเอาเสียงของฉันไปหาผู้ที่อยากฟังและถ้อยคำของฉันจะประกาศเป้าหมายของฉันเมื่อพูดออกไปแล้วฉันจะไม่กล้ากลับคำเพราะเกรงว่าจะเสียหน้าฉันจะเป็นดั่งผู้ทำนายอนาคตตัวเองและแม้ทุกคนจะหัวเราะเยาะเขาจะได้ยินแผนของฉันเขาจะรู้ความฝันของฉันแล้วฉันจะหมดทางหันหลังกลับกระทั่งคำพูดของฉันกลายเป็นผลงานที่สำเร็จวันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็น100 เท่าฉันจะไม่ทำความผิดพลาดอย่างมหันต์แห่งการตั้งเป้าหมายเล็กเกินไปฉันจะทำงานที่คนล้มเหลวไม่ยอมทำฉันจะตั้งเป้าหมายให้เกินเอื้อมเสมอฉันจะไม่มีวันพอใจกับผลงานตัวเองในตลาดฉันจะยกเป้าหมายให้สูงขึ้นเสมอทันทีที่บรรลุแล้วจะภาคเพียรเพื่อให้ชั่วโมงต่อไปดีกว่าชั่วโมงนี้เสมอฉันจะประกาศเป้าหมายให้โลกรู้เสมอแต่ฉันจะไม่มีวันเป่าประกาศความสำเร็จปล่อยให้โลกเข้ามาหาฉันพร้อมคำสรรเสริญและขอให้ฉันมีปัญญามากพอที่จะรับไว้ด้วยความอ่อนน้อมวันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของฉันเป็น100 เท่าข้าวสาลี1 เมล็ดเมื่อทวีขึ้นเป็น100 เท่าจะออกรวงข้าวสาลี100 รวงนำไปคูณอีก100 เท่า10 ครั้งจะสามารถเลี้ยงทุกเมืองในโลกนี้แล้วฉันไม่ได้เป็นมากกว่าข้าวสาลี1 เมล็ดเลยวันนี้ฉันจะทวีคุณค่าของตัวฉันเองเป็น100 เท่าและเมื่อทำสำเร็จแล้วฉันจะทวีคุณค่าอีกครั้งและอีกครั้งและผู้คนจะทึ่งและพิศวงในความยิ่งใหญ่ของฉันเมื่อเห็นคำสอนในคัมภีร์เหล่านี้กลายเป็นความจริงในตัวฉัน